ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดีเทรดดิ้งนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์รวมถึงวิธีการที่เราเนี่ยจะสามารถเทรดทำกำไรได้อย่างยั่งยืนนะครับในระยะยาวนะครับซึ่งสิ่งที่จะพูดในคลิปนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยอยู่รอดในตลาดไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโตฟอเร็กซ์หรือลงทุนออปชั่นอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับจะจำเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาการเทรด mindset วิธีการคิดเกี่ยวกับเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆหรือการขาดทุนนะครับรวมถึงการบริหารเงินนะครับ money management นะหรือที่เราเรียกกันนะครับว่า นะครับแล้วก็มีในส่วนของ risk reward ratio เป็นสัดส่วนนะครับเปรียบเทียบระหว่างเวลาที่เราได้กำไรและขาดทุนนะครับเปรียบเทียบความคุ้มค่าเดี๋ยวเราได้เรียนกันในคลิปนี้นะครับเราไปเริ่มกันเลยมาที่สไลด์แรกนะครับเรามาเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงก่อนนะครับความเสี่ยงเนี่ยในตลาดไม่ว่าจะเป็นทุกตลาดการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราเนี่ยไม่รู้อนาคตที่แน่นอนจากสถิติคนเทรดทั่วไปนะครับจะประสบความสำเร็จแค่ 1-5% เท่านั้นนะครับและส่วนใหญ่นะครับถึง 95% เนี่ยขาดทุนนะครับและล้มเหลวออกจากตลาดไปนะครับโดยการเทรดนะครับมีคนที่ได้กำไรและขาดทุนเสมอนะครับเราอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ขาดทุนทุกครั้งที่เทรดก็ได้นะครับถ้าเราเนี่ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารเงินการทำระบบต่างๆนะครับดังนั้นจึงสำคัญมากๆถ้าอยากเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับที่ประสบความสำเร็จได้กำไรอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้สิ่งที่จำเป็นสำหรับการลงทุนและในหน้าการเทรดนะครับเราจะเห็นว่ามันมีแค่หน้า buy กับ sell นะครับ buy คือ long นะครับ sell คือ short มันฟังดูเหมือนการทายผลแบบหัวก้อยนะครับที่อัตราแพ้ชนะเท่ากับ50-50ใช่ไหมก็คือเวลาที่เราทายผลกันเนี่ยหัวก้อยนะครับอัตราชนะเนี่ยถ้ามันไม่ออกหัวมันก็จะออกก้อยถูกไหมมันก็เลยเป็น 50% แต่ในความเป็นจริงนะครับคนที่ได้เงินจากตลาดนะครับมีเพียง 1-5% เท่านั้นเห็นไหมว่ามันไม่ได้50-50นะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับเราเนี่ยเทรดชนะ3ครั้งหรือ5ครั้งนะครับหรือ10ครั้งก็แล้วแต่นะครับแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยเรามาแพ้นะครับแพ้แค่1ครั้งเนี่ยกำไรที่เราทำมาทุกอย่างนะครับอาจจะหายไปในครั้งเดียวได้เลยดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยจึงจะต้องรู้จักการบริหารความเสี่ยงแล้วก็รู้จักหยุดนะครับเวลาที่เราแพ้หรือรู้จักหยุดเวลาที่เราได้กำไรนะครับทีนี้นะครับอาชีพนักเทรดนักเก็งกำไรเนี่ยการเทรดมันคือการเก็งกำไรมันไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนนะครับซึ่งส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคือเข้ามาในตลาดขาดทุนนะครับ 95% ขาดทุนหมดตัวนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเป็นคน1ใน 5% นี้ได้หรือไม่โดยอาชีพเทรดเดอร์นะครับนอกจากจะใช้ความรู้นะครับประสบการณ์แล้วนะครับยังต้องรู้จักบริหารเงินควบคุมอารมณ์ให้ได้ด้วยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้นะครับแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนต่อให้เราเนี่ยมีความรู้เรื่องเทคนิคประสบการณ์มากแค่ไหนนะครับแต่ถ้าจัดการความเสี่ยงนะครับก็คือ นะครับ Money Management นะครับไม่เป็นนะครับควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับมีเงินมากแค่ไหนนะครับมีโอกาสที่จะเป็นศูนย์นะครับก็คือเหลือศูนย์นั่นเองนะครับผมเคยเห็นคนมากมายนะครับที่ทักมาปรึกษาเรื่องการเทรดเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยมีเงินเป็นล้านนะครับแล้วคือยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับบางคนเนี่ยยังใช้งานแอปยังไม่เป็นแต่ว่ากล้าที่จะเติมเงินเป็นล้านซึ่งอันเนี้ยเข้ามาด้วยความโลภแล้วก็ไม่รู้เลยนะครับผมก็หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้นะครับจะไม่เป็นเหมือนคนที่ผมพูดถึงนะครับในตลาดแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะคุณจะมีเงินเท่าไหร่เงินหมื่นเงินล้านเงินแสนนะครับถ้าคุณไม่มีความรู้นะครับมันพร้อมที่จะเหลือศูนย์ได้เลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือถ้าเราเนี่ยอยากเป็น1ใน 5% ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเรานะครับจะต้องให้ความสำคัญนะครับกับการจัดการความเสี่ยงเป็นอันดับแรกไม่อย่างนั้นนะครับถ้าเราเนี่ยไม่จัดการความเสี่ยงไม่ เลยนะครับมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาเงินมาทิ้งนะครับก็คือกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราจะหมดตัวนะครับดังนั้นเนี่ยการ Money Management ถึงสำคัญมากๆนะครับทีนี้ถ้าเราอยากสำเร็จนะครับผมเน้นย้ำไว้ให้ครั้งนะครับถ้าอยากสำเร็จเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับใน 1% ถึง 5% เนี่ยเราเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับการจัดการความเสี่ยงเป็นอันดับแรกโดยหลักการที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับเป็นหลักการ 3M ซึ่งถ้าเรารู้เรื่องหลักการ 3M เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการเทรดได้มากขึ้นนะครับมาดูนะครับรู้หลักการ 3M รู้ไว้ไม่เสียหายนะครับซึ่งหลายคนนะครับที่หมดตัวจากการเทรดมีมากมายนะครับไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับและบางคนเนี่ยคือไม่รู้นะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างมาดูนะครับ M1 นะครับทั้งหมดมี 3M นะครับ M ที่1นะครับเป็น mindset ถ้าแปลเนี่ยก็เป็นเหมือนจิตหรือความคิดนะครับในเรื่องของการเทรดเนี่ยก็ใส่เป็นจิตวิทยาการเทรดนะครับสิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือหัวข้อเนี่ยก็คือรู้จักตัวเองนะครับรู้จักตนเองจัดการอารมณ์นะครับและสุขภาพจิตให้ดีตรงนี้สำคัญมากๆเดี๋ยวผมจะไปย่อยอีกทีนึงนะครับตรงนี้เป็นแค่หัวข้อที่สำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้นะครับ M ที่2นะครับเป็น Money Management นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า นะครับเป็นการจัดการเงินจัดการความเสี่ยงนั่นเองโดยการ นะครับผมจะแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยนะครับก็คือ 2.1 นะครับเป็น Money Management นะครับการจัดการเงินนะครับจัดการเงินทุนนะครับให้เหมาะสมกับตัวเองครับเราจะบริหารเงินทุนอย่างไรนะครับให้เราเนี่ยไม่เครียดและไม่หมดตัวนะครับหัวข้อที่2นะครับก็คือ Risk Management นะครับก็คือการจัดการความเสี่ยงในการเทรดนะครับเป็นการบริหารความเสี่ยงนั่นเองไม่ใช่กำจัดนะเป็นแค่การบริหารความเสี่ยงนะครับเพราะว่าในตลาดมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเราไม่สามารถที่จะให้ตลาดเนี่ยไม่มีความเสี่ยงเป็น 0% ได้มันมีแพ้มีชนะเสมอนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะจัดการกับความเสี่ยงเวลาที่เราแพ้เนี่ยแพ้น้อยแต่ว่าเวลาได้เราต้องได้มากกว่าเสียนะครับก็ต้องรู้จักบริหารเงินทุนนะครับที่นำมาใช้เทรดแล้วก็มีการวาง position sizing นะครับก็คือการรู้จัก lot size การคำนวณ lot size position sizing ให้เหมาะสมกับจิตใจเรานะครับโดยยึดจิตใจเราเป็นหลักเลยนะครับเรื่องการออก lot size การบริหารเงินต่างๆนะครับสำคัญมากๆต่อไปนะครับ M ที่3นะครับก็คือ method นะครับตัววิธีการเทรดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับหลายคนเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยก็จะพยายามค้นหาเทคนิคต่างๆเทคนิคชนะทุกครั้งนะครับชนะ 100% 99% แพ้น้อยมากอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมเองนะครับก็มีประสบการณ์นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมาแชร์กันนะครับว่าผมมีประสบการณ์อะไรบ้างและจะช่วยบอกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไม่หลงกลรวมถึงสามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเทรดนะครับเทคนิคการเทรดที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับอันเนี้ยเราก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องการแบ็กเทสนะครับสร้างระบบนะครับเพื่อเก็บสถิติแล้วก็มีในส่วนของ RR นะครับหรือ Risk Reward นะครับ Ratio Risk Reward Ratio เนี่ยคืออัตราส่วนนะครับเวลาที่เราเทรดชนะเนี่ยเราต้องชนะมากกว่าได้ซึ่ง Risk เนี่ยก็คือความเสี่ยงใช่ไหม Reward คือผลตอบแทนนะครับratio ก็คืออัตราส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในช่วงท้ายซึ่งผมเนี่ยเอาไปเรียงไว้ท้ายสุดเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องเรียนรู้ M1 M2 ก่อนนะครับซึ่งมันสำคัญกว่าเทคนิคนะครับเดี๋ยวเราไปสไลด์ถัดไปนะครับมาดูที่ M1 นะครับ M แรกก็คือจิตวิทยาการเทรดนะครับ
รู้จักตนเองนะครับรู้จักการจัดการอารมณ์และสุขภาพจิตนะครับสำคัญมากๆนะครับการเริ่มต้นเทรดเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยกำลังจะไปออกรบนะครับในครั้งแรกนะครับสิ่งที่เราต้องจัดการนะครับก่อนที่จะออกไปรบนั่นก็คือจัดการสภาพจิตใจนะครับเราต้องรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับถ้าเราเนี่ยออกไปรบใช่ไหมเราต้องมีสตินะครับสร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวเองนะครับถ้าเราอารมณ์ไม่ดีนะครับแล้วไปเทรดเนี่ยเงินเนี่ยอาจจะหายทั้งหมดได้นะครับอย่าเทรดตอนที่อารมณ์ไม่ดีเพราะว่ามันสำคัญนะครับเคยได้ยินไหมก็คือตัวใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับก็เหมือนกับว่าจิตใจเราเนี่ยมันควบคุมกายนั่นเองถ้าเราเนี่ยมีสภาพจิตใจที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะโมโหหรือโกรธใครมานะครับอันนี้ไม่ควรเทรดเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีเช่นกันนะครับเกี่ยวกับตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยว่าถ้าเราเนี่ยรู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะครับแนะนำว่าไม่ต้องเทรดนะครับเพราะว่าสุขภาพจิตเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราต้องการความมั่นใจแล้วก็มีสติอยู่เสมอนะครับถ้าเราไม่มีสติแล้วเนี่ยเงินทุนที่เราใส่ไปทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเสียขาดทุนหมดตัวได้เลยนะครับมันเหมือนเป็นการเอาเงินมาทิ้งนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองนะครับรู้จักสภาพจิตใจตัวเองก่อนนะครับมาที่หัวข้อย่อยที่2ก็คือรู้จักตนเองนะครับให้มองการเทรดเปรียบเสมือนการทำธุรกิจในการเทรดเนี่ยคือจริงๆมันอาจจะยากกว่าการทำธุรกิจด้วยซ้ำนะครับก็การทำธุรกิจเนี่ยบางทีอาจจะใช้อารมณ์น้อยกว่าเนาะก็ใช้ความรู้ความสามารถความรู้เรื่องการบริหารคนการตลาดต่างๆนะครับแต่การเทรดเนี่ยนอกจากจะใช้ความรู้ความสามารถความประสบการณ์ต่างๆแล้วเนี่ยคือมันต้องใช้ทักษะในเรื่องของการจัดการอารมณ์ด้วยซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือความโลภต่างๆครับเนี่ยเราต้องเรียนรู้นะครับเราต้องให้เวลาตัวเองในการเรียนรู้ด้วยซึ่งคำว่ารวยง่ายนะครับไม่ต้องศึกษาไม่มีจริงนะครับและอย่าไปหลงเชื่อนะครับสำหรับคนที่ชวนเข้ามาเทรดเนี่ยแล้วบอกว่ารวยง่ายนะครับ Forex มันรวยง่ายการเทรดหุ้นเทรดคริปโตมันรวยง่ายไม่ต้องศึกษาก็ได้คุณแค่มีเงินมาลงทุนเนี่ยไม่จริงนะครับเราเนี่ยจะต้องมีความรู้นะครับอย่างน้อยเนี่ยก็เรื่องการบริหารเงินนะครับไม่ใช่อยู่ๆคุณเอาเงินเนี่ยมาลง copy trade หรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วหวังให้มันจะงอกเงยให้คนอื่นเทรดให้นะครับมันเป็นการพึ่งคนอื่นโดยที่คุณเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับถ้ามันเสียขึ้นมาเนี่ยเราจะเสียใจแล้วก็อาจจะเสียสุขภาพจิตมากๆนะครับเงินของเราเนี่ยเราหามาอย่างยากลำบากอย่าไปหลงเชื่อนะครับเรื่องรวยง่ายไม่ต้องศึกษานะครับอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดทีนี้ถ้ายังไม่มีประสบการณ์นะครับแต่อยากได้เงินนะครับเกินความรู้ที่ตัวเองมีเราเพิ่งเข้ามาในตลาดเราเพิ่งเริ่มศึกษาเรื่องการใช้แอปอะไรต่างๆเองนะครับแต่ว่าเราเนี่ยโอ้โหอยากได้เงินเป็นแสนเป็นล้านนะครับจริงๆความฝันเนี่ยมันไม่ผิดอะไรเลยนะที่เราจะฝันแต่ว่าอย่างในหัวข้อนี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องรู้ความสามารถของตัวเองก็คือรู้จักตนเองนะครับว่าเราเนี่ยมีความสามารถพอที่จะทำให้เกิดกำไรขนาดนั้นได้หรือยังนะครับอยากได้กำไรเยอะนะครับเกินความสามารถของเราเนี่ยความสามารถของเราเพิ่งเริ่มเลเวล1เลเวล2ครับแต่เราอยากได้เงินเกินความสามารถเนี่ยมันจะส่งผลให้ความโลภครอบงำจิตใจเรานะครับทำให้เราเนี่ยไม่เป็นตัวเองเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆนะครับในการรู้จักตนเองรู้จักพอนะครับรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในช่วงการศึกษาอยู่ในช่วงการทดลองนะครับดังนั้นเนี่ยเราฝันได้นะครับแต่อย่าให้ความโลภมาครอบงำจิตใจเรานะครับสำคัญมากๆถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักตนเองไม่รู้จักว่าเราเนี่ยมีความรู้เท่าไหร่นะครับมันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยให้ความโลภในส่วนของเงินที่อยากจะได้เนี่ยมาครอบงำเรานะครับอันตรายมากๆ
ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดทุนหมดตัวได้เลยนะครับซึ่งถามว่าเรามีโอกาสที่จะทำได้ไหมในระยะยาวนะครับถ้าเราเรียนรู้เรื่องต่างๆจนเชี่ยวชาญเก็บสะสมประสบการณ์มากพอแล้วนะครับผ่าน1ปี2ปีขึ้นไปเนี่ยบางคนอาจจะน้อยกว่านี้นะครับแต่ละคนเนี่ยจะใช้เวลาในการศึกษาแตกต่างกันแต่ว่าผมก็มั่นใจนะว่าถ้าเราเนี่ยศึกษาให้มากพอนะครับเก็บสะสมประสบการณ์เยอะๆอยู่ในตลาดให้นานพอนะครับมันจะเกิดความชำนาญนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่าการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณรู้หรือมีประสบการณ์เท่านั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องการบริหารเงินแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เราต้องเจอด้วยเนี่ยเมื่อถึงวันนั้นนะครับเราอยากเทรดได้เงินเท่าไหร่เราจะได้นะครับเราจะได้ในสิ่งที่เราควรจะได้นะครับแต่ถ้าเราเนี่ยมีความรู้ยังไม่มากพอนะครับเราอยากได้เกินความรู้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ได้นะเพราะเรายังไม่คู่ควรกับมันนั่นเองดังนั้นเราต้องทำให้ตัวเองเนี่ยคู่ควรกับสิ่งที่อยากได้นะครับมาในส่วนของการเทรดนะครับมีได้มีเสียนะครับผมบอกไปแล้วนะก็คือถ้าเราเนี่ยอยากได้เงินนะครับเราต้องศึกษาวางแผนฝึกฝนนะครับต้องใช้เวลานะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเทรดวันนี้พรุ่งนี้โอ้โหอยากได้กำไรเยอะๆแล้วมันมีโอกาสน้อยมากนะครับถ้าได้เนี่ยก็คือฟลุกนั่นเองก็อันเนี้ยต้องรู้นะครับรู้จักตนเองด้วยนะครับยอมแพ้ให้เป็นนะครับทำให้การแพ้เป็นส่วนหนึ่งของแผนอันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับเวลาที่เราแพ้เนี่ยจริงๆการแพ้หรือขาดทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวมากถ้าการขาดทุนในเทรดนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดไว้อยู่แล้วว่ามันมีโอกาสขาดทุนนะมีโอกาสขาดทุนเท่านี้10เหรียญ20เหรียญ 1,000 เหรียญนะเราจะเทรดขนาดลอตไซส์เท่าไหร่ก็ใส่เต็มที่ไปเลยครับขอแค่ให้รู้จักตัวเองนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่แล้วแพ้เนี่ยมันส่งผลกับชีวิตไหมนะครับเนี่ยเราต้องรู้นะครับขาดทุนบ่อยชนสต็อปลอสบ่อยอันเนี้ยเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้นะครับซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถชนะได้ตลอดถูกไหมมันก็ต้องมีช่วงวันที่แพ้บ้างชนะบ้างนะครับเราก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับในช่วงของการที่เราเนี่ยโดนขาดทุนบ่อยๆนะครับแล้วทำให้จิตใจเราเนี่ยมันเสียนะครับสุขภาพจิตเนี่ยคือมันไม่มีใครดีใจอยู่แล้วเนาะเวลาที่เราแพ้แต่ถ้าเราเนี่ยมีการวางแผนยอมรับได้นะครับว่าเทรดที่เรากำลังจะเทรดเนี่ยมันมีโอกาสแพ้เท่านี้นะมีชนะเท่านี้นะและประเมินดูนะครับว่ามันคุ้มไหมถ้ามันคุ้มก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกี่ยวกับรู้จักตนเองรู้จักการจัดการอารมณ์ต่างๆนะครับแล้วก็สำคัญคือให้เวลาตัวเองนะครับในการศึกษาเรียนรู้นะครับมาดูข้อคิดของคุณปู่บอเรน บัฟเฟตต์นะครับที่เป็นนักลงทุนระดับโลกนะครับเขาเคยพูดเอาไว้นะครับแปลเป็นไทยก็คืออย่าทดสอบความลึกของแม่น้ำด้วยขาทั้งคู่พร้อมกันนะครับหรือขาทั้งสองข้างนั่นแหละเราก็เอามาตีความหมายนะครับว่ามันคือค่อนข้างสำคัญนะครับอย่าทำอะไรเกินตัวนะครับเกินความเสี่ยงที่เราเนี่ยยอมรับได้และอย่าพึ่งไว้วางใจนะครับเชื่อมั่นการลงทุนสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่ตัวเองไม่รู้นะครับเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากเราไม่รู้แต่เราไปลงทุนและลงเงินเยอะๆเนี่ยโดยไม่ว่าจะเป็นการโดนหลอกหรือชวนไปลงทุน EA อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้เลยนะครับเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงินทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่าใช้เงินทุนทั้งหมดนะครับของเราเนี่ยไปลงทุนในที่เดียวต้องกระจายหลายๆที่นะครับกระจายความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นForex หุ้นคริปโตอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องศึกษาสินทรัพย์แต่ละตัวนะครับให้ดีด้วยอันไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็ใช้เงินน้อยๆไปทดลองดูก่อนก็ให้ลองนึกภาพถ้าเราเนี่ยยืนอยู่ข้างแม่น้ำนะครับเราไม่รู้นะครับว่าแม่น้ำนั้นมันลึกแค่ไหนใช่ไหมแต่เราเนี่ยอยากที่จะลงไปในแม่น้ำนะครับถ้าเราเนี่ยใช้ขาทั้งสองข้างเนี่ยกระโดดไปพร้อมกันนะครับหรือทดสอบความลึกเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นผลดีไหมฮะเหมือนว่าเราเนี่ยเพิ่งหัดว่ายน้ำด้วยนะครับเราก็ต้องเล่นน้ำตื้นๆก่อนถูกไหมทีนี้
ถ้าเราเนี่ยอยู่ๆนะครับเราไปกระโดดลงแม่น้ำนะครับโดยที่เราเนี่ยว่ายน้ำไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าแม่น้ำนั้นมันลึกไหมนะครับมันมีโอกาสที่เราจะจมนะครับหรือมีโอกาสที่จะโดนตอโดนอะไรที่อยู่ใต้น้ำได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมาคิดต่อนะครับว่าเราอยู่ในช่วงการเรียนรู้นะครับเหมือนเป็นการทดลองเนาะเรียนรู้ด้วยเงินน้อยๆเนี่ยถ้าเรากระโดดลงในแม่น้ำเนี่ยมันคือการทดลองไหมหรือมันเป็นการกระโดดเข้าไปฆ่าตัวตายนะครับทีนี้เราเนี่ยก็ต้องคิดต่อนะครับว่าเราสามารถเริ่มต้นด้วยการก้าวขาไปทีละก้าวได้ไหมเราเนี่ยอยากทดสอบความลึกใช่ไหมเราไม่รู้เนาะว่าไอตัวแม่น้ำข้างล่างเนี่ยมันลึกไหมเราก็ค่อยๆก้าวขาไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องกระโดดไปทีเดียวลงในแม่น้ำนะครับมันเสี่ยงมากๆดังนั้นเนี่ยก็ค่อยๆไปทีละก้าวทีละก้าวนะครับโอเคนะครับมาในส่วนของแนวทางในการเริ่มต้นฝึกเทรดฝึกลงทุนนะครับในส่วนของหัวข้อยังอยู่ใน M1 นะครับเป็น mindset ก็คือในช่วง 1-2 ปีแรกเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะครับที่เริ่มเงินจากเงินน้อยๆนะครับอย่าเติมเงินไว้ในพอร์ตเยอะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีโอกาสที่จะเสียทั้งหมดดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกนะครับอย่าเติมเงินไว้ในพอร์ตเยอะเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงการฝึกเทรดเนาะเราต้องรู้จักความสามารถตัวเองนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องเติมเงินไว้ในพอร์ตเยอะอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องหลักหมื่นหลักแสนนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสเสียนะครับในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นช่วงเรียนรู้นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดด้วยนะตรงนี้อย่าเติมเงินไว้ในพอร์ตเยอะเด็ดขาดนะครับต่อมานะครับเราเนี่ยต้องให้เวลาตัวเองนะครับเรียนรู้พื้นฐานต่างๆก่อนให้รู้จักตัวเองนะครับว่านิสัยการเทรดเป็นแบบไหนจริตการเทรดเราชอบแบบไหนนะครับอันนี้สำคัญมากๆแต่ละคนเนี่ยจะมีนิสัยไม่เหมือนกันนะครับบางคนชอบเทรดสั้นเทรดยาวนะครับบางคนชอบแบบเทรดสั้น5 นาที15 นาทีอย่างเงี้ยเราต้องให้เวลาตัวเองนะครับในการค้นหาว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนก่อนนะครับก็อย่าพึ่งไปเติมเงินไว้ในพอร์ตเยอะเด็ดขาดนะครับเพราะมันอยู่ในช่วงการค้นหาตัวเองนะครับทีนี้เราเนี่ยจะต้องตั้งเป้าหมายการฝึกให้เวลาตัวเองได้เรียนรู้นะครับศึกษาอารมณ์นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญเวลาที่เราเนี่ยเจออารมณ์นะครับต่างๆเวลาที่เราออกออเดอร์นะครับหรือกำไรอยู่แล้วอยู่มาขาดทุนเนี่ยมันจะต้องเรียนรู้ก่อนเราจะต้องเจอพวกอารมณ์เช่นความโลภแบบเราอยากได้กำไรเยอะเราก็เลยกดลอตไซส์เยอะเนี่ยเราต้องเจออยู่แล้วนะครับความเสียดายไม่ว่าจะเป็นเราเทรดไปสักพักได้กำไรแล้วสักพักกราฟเนี่ยกลับมานะครับโดนทุนเราแล้วก็ลงไปขาดทุนครับเนี่ยเราต้องเจอนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เจอบ่อยนะครับแต่ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นความกังวลความกลัวความโกรธโมโหเวลาขาดทุนอยากเอาคืนนะครับโกรธหรือกลัวนะครับไม่มีความมั่นใจในการเทรดหรือต่อให้มีความมั่นใจมากๆนะครับมันก็จะเกิดอีโก้ซึ่งอารมณ์พวกนี้นะครับผมก็เจอมาหมดแล้วนะครับมันเป็นอารมณ์ที่เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับบางทีการที่ผมออกมาพูดแบบนี้เรื่องจิตวิทยาการเทรดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหลักการเท่าไหร่นะแต่ว่าอารมณ์พวกนี้นะครับมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถตกตะกอนได้ด้วยการฟังคนอื่นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพวกความโลภความกลัวโกรธโมโหอีโก้กังวลนะครับเอาต้องเจอด้วยตัวเองนะครับไม่มีใครสอนได้นะครับอันเนี้ยทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเจอก็คือความหลงความเชื่อแบบผิดนะครับที่เราต้องเจอเนาะก็คือแบบคำเชิญชวนไม่ว่าจะเป็นไม่ขาดทุนนะถ้าคุณมาลงทุนถ้ามีทุนเยอะอันเนี้ยต้องระวังดีๆนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้จักการบริหารความเสี่ยงมันไม่มีนะครับที่มีทุนเยอะแล้วไม่ขาดทุนเนี่ยระวังจะโดนหลอกขายของเช่น EA โรบอทช่วยเทรด AI ช่วยเทรดต่างๆนะครับอันเนี้ยผมก็เคยเจอนะครับในอดีตดังนั้นเนี่ยก็เป็นคำเตือนก็แล้วกันนะครับอยากรวยเร็วอยากได้กำไรเหมือนคนอื่นนะครับไปเข้ากลุ่มตามซิกแนลต่างๆเนี่ยอย่าทำนะครับ
แต่ถ้ามีกลุ่มที่เขาเนี่ยให้ความรู้แล้วก็บอกว่าทำไมคุณต้องเข้าคุณต้องออกอะไรประมาณเนี้ยมันก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับแต่ถ้าแบบไปเทรดตามสัญญาณซื้อขายนะครับตามส่งสัญญาณสัญญาณในกลุ่มไลน์อะไรแบบเนี้ยอย่าหาทำนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เรียนรู้เลยนะครับถ้าเราเนี่ยเทรดตามแค่คนที่ให้สัญญาณการเทรดอย่างเดียวนะครับบางคนเนี่ยก็หลงทางลัดนะครับกำไรง่ายๆรวยง่ายๆไม่ต้องมีความรู้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่หลอกขาย EA นะครับเทรดตามเขาสิเทรดตามสัญญาณสิเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับถ้าเราไม่มีความรู้เลยเนี่ยแล้วอยู่ๆเนี่ยไปเทรดตามใครก็ไม่รู้นะไปลงทุนใช้ EA ของใครก็ไม่รู้นะครับเราไม่มีความรู้แล้วเนี่ยไปทำแบบนี้นะครับมีโอกาสที่เราจะขาดทุนนะครับเสียเงินทั้งหมดเลยบางคนเนี่ยได้ยินคำโฆษณาเช่นไม่ขาดทุนนะครับเทรดได้กำไรทุกวันนะครับคุณมาเข้ากลุ่มชั้น4อะไรแบบเนี้ยระวังนะครับจะเจอการหลอกขาย EA นะครับขายโรบอทช่วยเทรดต่างๆนะครับอันนี้เตือนกันไว้ด้วยความหวังดีนะครับซึ่งในส่วนของการเทรดนะครับในตอนเริ่มต้นเนาะยังอยู่ใน M1 อยู่นะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำนะครับเพราะถ้าลาออกมาเทรดเนี่ยเราจะเครียดและกดดันมากนะครับคือผมเข้าใจนะเวลาที่คนอยากออกจากงานประจำมาเทรดเนี่ยเพราะว่าทุกคนมีความฝันใช่ไหมแต่ว่าเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะว่าเรายังมีความสามารถไม่พอนะครับที่จะทำตรงนี้ให้เป็นงานประจำถ้าเราอยากลาออกจริงๆนะครับเราต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับต้องมีเงินรายได้ทางอื่นมาทดแทนจากงานประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์หรือทำธุรกิจต่างๆนะครับที่ไม่เกี่ยวกับการเทรดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเนี่ยจะสร้างความเครียดนะครับและสุดท้ายเนี่ยพอเราเครียดนะครับที่ออกจากงานประจำนะครับมันไม่มีรายได้มาทดแทนใช่ไหมมันก็จะส่งผลต่อการเทรดนะครับทำให้เราเนี่ยเทรดได้ไม่ดีแล้วก็เสียอยู่ดีนะครับอันเนี้ยสำคัญมากๆถ้าอยากลาออกเนี่ยต้องวางแผนการเงินให้ดีๆนะครับมีรายได้หลายๆทางนะครับมีรายได้ทางอื่นมาทดแทนด้วยนะครับมาในส่วนของ M ที่2นะครับก็คือการ MM หรือ Money Management นั่นเองในการ MM เนี่ยผมจะแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยนะครับ 2.1 เนี่ยจะเป็นการ manage เงินนะครับก็คือบริหารจัดการเงินทุนรวมถึงการบริหารในชีวิตประจำวันด้วยอันที่2ก็คือ risk ก็คือความเสี่ยงนะครับ risk เนี่ยบริหารความเสี่ยงจัดการความเสี่ยงในการเทรดนะครับการ MM นะครับจัดการความเสี่ยงใน M ที่2เนี่ยคือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเวลาที่เราจะออกไปรบนะครับเราเนี่ยจะต้องเตรียมเกราะป้องกันตัวเองนะครับการ MM เปรียบเสมือนเกราะป้องกันนะครับถ้าเราจัดการความเสี่ยงดีเรามีโอกาสที่จะตายในสนามรบน้อยลงย้ำนะครับว่ามีโอกาสตายในสนามรบน้อยลงไม่ได้แปลว่าไม่ตายนะครับเพราะว่าในตลาดเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะตายกับไม่ตายแต่ถ้าเรามีเกราะใช่ไหมป้องกันตัวเรานะครับมันจะทำให้โอกาสที่เราเนี่ยจะตายในสนามเนี่ยลดน้อยลงจากเดิมเนี่ยอาจจะเป็น 90% อาจจะลดเหลือ 50% ก็ได้นะครับอันเนี้ยคือมันก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเป็นเกราะป้องกันเรานั่นเองซึ่งในการเทรดนะครับการควบคุมความเสี่ยงเราเนี่ยทำเพื่อป้องกันทั้งเงินทุนและป้องกันสุขภาพจิตเราด้วยสุขภาพจิตเนี่ยสำคัญมากๆดังนั้นเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับโดยหน้าที่หลักนะครับสำคัญที่สุดในการเทรดหน้าที่หลักที่สำคัญที่สุดก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงเราจะอยู่รอดในตลาดนี้ได้ไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับซึ่งคนที่เสียเงินมากๆนะครับเสียเงินเยอะๆเนี่ยมักจะขาดการบริหารการจัดการความเสี่ยงตรงนี้นั่นเองนะครับมักจะขาดการ money management มาดูนะครับหัวข้อที่ 2.1 นะครับการจัดการเงินในข้อนี้นะครับผมจะเน้นไปที่การจัดการเงินทุนให้เหมาะสมกับตัวเองซึ่งหัวข้อต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคิดตามนะครับแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ให้
เหมาะสมกับชีวิตตัวเองนะไม่จำเป็นจะต้องแบบต้องทำอย่างนี้อย่างนี้1 2 3ทำไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าให้เราเนี่ยค่อยๆเริ่มทำทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนแล้วก็เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับซึ่งในส่วนของการจัดการเงินนะครับการ MM เนี่ยผมมองว่าเราเนี่ยจะต้องเริ่มจากการจัดการเงินในชีวิตประจำวันเป็นอันดับแรกนะครับถามว่ามันเกี่ยวกับการเทรดโดยตรงไหมมันเกี่ยวนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาเงินร้อนมาเทรดนะครับเราเนี่ยจะไม่ทำนะครับหลังจากที่เราดูคลิปนี้จบเราจะไม่เอาเงินร้อนมาเทรดนะครับเช่นเงินกู้เงินมาเทรดหรือเงินที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่าเอามาเทรดเด็ดขาดนะครับให้แบ่งเป็น3ส่วนนะครับอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับไม่จำเป็นต้องใช้นะครับผมบอกไปแล้วนะครับว่าให้เอาหัวข้อเหล่านี้นะครับไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถทำได้ทุกข้อแต่ว่าเอาไปปรับใช้ให้อย่างน้อยเนี่ยชีวิตเราเนี่ยไม่เดือดร้อนได้ไหมเวลาที่เรามาเทรดเนี่ยโอเคนะครับก็มาที่อันแรกเนี่ยคือเงินที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราต้องแบ่งนะครับในทุกๆเดือนเนี่ยเราต้องแบ่งมาด้วยนะครับว่าเรามีใช้อะไรบ้างที่จำเป็นนะครับอย่าเอาเงินส่วนนี้มาเทรดนะครับแต่ผมเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยก็มีเงินทุนน้อยใช่ไหมก็มีความฝันที่อยากจะเทรดได้กำไรนะครับแล้วก็ต้องค่อยๆนะครับทำทีละอย่างนะไม่จำเป็นจะต้องทำแบบฟิกตัวเองขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอย่าเอาเงินทั้งหมดนะครับที่มีเนี่ยมาเทรดเด็ดขาดค่อยๆเริ่มต้นอาจจะเริ่มจาก300 400 500นะครับเป็นเงินที่เราเนี่ยยอมรับได้นะครับไม่กระทบกับชีวิตประจำวันนะครับค่อยๆทำนะครับในส่วนของที่2ก็คือเงินสำรองฉุกเฉินนะครับก็ที่เก็บไว้เป็นค่าต่างๆเช่นค่ารักษาพยาบาลเจ็บป่วยนะครับค่าเทอมลูกนะครับอันเนี้ยอย่าเอาเงินส่วนนี้นะครับมาเทรดมันถือเป็นเงินร้อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเงินที่เราต้องใช้ในอนาคตและส่วนที่3นะครับเงินที่ใช้สำหรับการลงทุนนะครับอันนี้ผมมองว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นค่าครูนะครับเราอยากจ่ายค่าเทอมเท่าไรเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยเงินเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะขนาดแบบหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับไม่จำเป็นเลยซึ่งเงินส่วนนี้นะครับจะต้องไม่มีผลกระทบต่อชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากขนาดที่ว่าแบบถ้าเงินส่วนนี้หายแล้วเราจะใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้นะครับอันเนี้ยอย่าทำเด็ดขาดนะครับเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ย95% นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับขาดทุนนะครับแล้วก็หมดตัวนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เอาเงินที่จำเป็นเนี่ยมาใช้ในตอนเริ่มต้นเด็ดขาดนะครับยังอยู่ในหัวข้อ 2.1 เหมือนเดิมนะครับก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเนี่ยจะไม่เอาเงินร้อนมาเทรดนะครับเงินที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันนะครับอย่าเอามาเทรดเด็ดขาดเช่นเงินที่ต้องจ่ายค่ากินค่าที่อยู่อาศัยค่าผ่อนรถให้แยกบัญชีไปเลยนะครับอย่าเอาเงินส่วนนี้นะครับมาเทรดเพราะอะไรเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยกดดันนะครับใจร้อนนะครับเพราะว่าอยากได้มากเลยเราเนี่ยเอาเงินที่แบบค่ากินอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วแบบอยากเอามาสร้างกำไรเพื่อที่จะไปกินเอาไปเป็นค่ากินค่าที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ากดดันนะครับเพราะว่าเราเข้ามาด้วยคำว่าอยากได้ถูกไหมอยากได้นะครับมองเห็นแต่กำไรอยากได้กำไรใจร้อนซึ่งถ้าเราเสียเราจะทำยังไงซึ่งเราไม่รู้นะว่าเราจะได้จะเสียใช่ไหมแต่เราคิดแค่ว่าเราจะต้องได้แต่ถ้ามันเสียล่ะมันส่งผลต่อสุขภาพจิตเรามากนะครับตรงเนี้ยดังนั้นเนี่ยพอเรามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตใจนะครับจิตใจแบบร้อนใจร้อนกดดันรู้สึกกดดันเครียดมันส่งผลต่อการเทรดทำให้เราเนี่ยเทรดได้ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยจัดการเงินในส่วนนี้ให้เรียบร้อยนะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จง่ายขึ้นเนี่ยผมก็พยายามเน้นย้ำนะเพราะว่าการเทรดเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดได้นะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับการแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยแต่ขอให้เรารู้นะครับว่าเราแพ้เพราะอะไรได้เรียนรู้อะไรจากการแพ้นะครับมันเป็นเรื่องปกติมากนะครับในช่วงเริ่มต้นแต่ขอแค่ว่าอย่าเข้ามาด้วยความที่ว่าแบบอยากได้ทุกครั้งคือมันไม่มีจริงนะครับดังนั้นนะครับ
เราต้องเผื่อตัวเองนะครับในช่วงที่เราตัดสินใจพลาดบ้างนะครับโอเคนะครับทีนี้บางคนนะครับเอาเงินร้อนเหล่านี้เนี่ยมาเทรดนะครับคือมันจะส่งผลเสียต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากนะครับบางคนในชีวิตพังเลิกหย่าร้างกับสามีกับภรรยานะครับล้มละลายก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยต้องแยกบัญชีนะครับเงินที่นำมาฝึกเทรดนะครับจะต้องไม่มีผลกับชีวิตประจำมากนะครับหากไม่มีทุนก็เทรดด้วยบัญชีทดลองไปก่อนนะครับคือถ้าเรายอมรับการเสียในช่วงเริ่มต้นไม่ได้นะครับเราเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการเทรดก็ได้นะครับให้ไปทำอย่างอื่นแทนนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเทรดนะครับอาจจะไปลงทุนในหุ้นปันผลหรือพันธบัตรรัฐบาลหรือฝากเงินเฉยๆก็ได้ให้ยึดสภาพจิตใจเราเป็นหลักนะครับถ้ามันเทรดแล้วมันทำให้เราเสียสุขภาพจิตเนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงแล้วก็ตัดสินใจนะครับว่าการเทรดอาจจะไม่เหมาะสมกับเราก็ได้นะครับมาดูนะครับ 2.2 นะครับเรื่อง Risk Management นะครับ Risk Management ผมให้เป็นหัวข้อที่สำคัญเช่นกันนะครับก็คือการจัดการความเสี่ยงในการเทรดเนี่ยนักลงทุนหรือเทรดเดอร์นะครับอย่างเราเนี่ยจะบริหารความเสี่ยงก่อนนะครับแต่มือใหม่นะครับเข้ามาด้วยการมองหากำไรก่อนก็คือเข้ามาด้วยความโลภที่แบบอยากจะได้กำไรเยอะๆอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้มืออาชีพกับมือใหม่แตกต่างกันนะครับเพราะว่ามืออาชีพเนี่ยเขาจะบริหารความเสี่ยงก่อนแต่มือใหม่จะมองหากำไรก่อนนะครับซึ่งเราเนี่ยเวลาที่เราจะเทรดนะครับเราก็ต้องมีการวางแผนไว้ว่าจะเทรดขนาดเท่าไรล็อตไซส์ขนาดไหนโดยที่ขนาดล็อตไซส์เนี่ยจะต้องไม่มีผลกับสุขภาพจิตใจนะครับหรือมีผลน้อยที่สุดนะครับที่เราเนี่ยต้องยอมรับด้วยนะครับคือมันแน่นอนอยู่แล้วนะว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราไม่สามารถแบบควบคุมจิตใจเราได้ 100% ถูกไหมแต่ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราเนี่ยจะเริ่มจากการที่มันส่งผลต่อสภาพจิตใจเราน้อยๆก่อนแล้วค่อยอัพเลเวลค่อยๆไปนะครับเป็นขั้นบันไดนะครับซึ่งการบริหารล็อตไซส์นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันใน EP ถัดไปนะครับเรื่อง position sizing นะครับเราจะได้เรียนเรื่องต้องทำอย่างไรนะครับให้เหมาะสมกับทุนที่เรามีนะครับแล้วก็เวลาที่เราเทรดเนี่ยถ้าเราออกล็อตไซส์เยอะเกินนะครับแล้วสภาพจิตใจเราเนี่ยแบบเครียดดูกราฟตลอดเวลานะครับตรงนี้ไม่ดีเลยนะครับให้ยึดสุขภาพจิตของเราเป็นหลักนะครับเรื่องล็อตไซส์เนี่ยก็ให้ยึดสุขภาพจิตเราเป็นหลักนะครับถ้าเราไม่โอเคกับการเปิดล็อต 0.5 0.2 0.02 0.05 อะไรเนี่ยก็ฝึกที่ 0.01 ก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปใช้หลอดไซส์เยอะขนาดนั้นนะครับซึ่งเราเนี่ยก็ต้องรู้จักป้องกันความเสี่ยงนะครับคิดก่อนนะครับว่าถ้าเกิดผิดพลาดนะครับผิดทางขาดทุนเราจะขาดทุนเท่าไหร่นะครับอันนี้เราต้องรู้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าถ้าเราเนี่ยเข้าออเดอร์ไปแล้วก็มานั่งอยู่หน้าจอแล้วก็แบบกัดฟันหรือพนมมือขอให้กราฟไปถูกทางอะไรแบบนี้อย่าทำแบบนั้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องรู้นะครับว่าการเทรดนะครับของเราเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยเรายอมรับได้ไหมนะครับกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราขาดทุนนะครับแล้วก็ทำให้การแพ้การขาดทุนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนนะครับอันนี้สำคัญมากๆเป็นอีกหนึ่งข้อคิดที่ผมให้ตระหนักถ้าจดได้ก็จดนะครับก็คือการแพ้การขาดทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็รวมถึงมืออาชีพด้วยนะครับแต่มันต่างกันตรงที่มืออาชีพเนี่ยจะมีแผนรองรับนะครับว่าถ้าขาดทุนเนี่ยมันจะขาดทุนเท่านี้อยู่ในความเสี่ยงที่เขายอมรับได้มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเขานั่นเองมันทำให้เขาเนี่ยยอมรับได้นะว่าถ้าแพ้ขาดทุนครั้งนี้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเทรดในเทรดนั้นนะครับในครั้งต่อไปเขาอาจจะได้กำไรก็ได้ซึ่งมันก็จะมีกลยุทธ์ในการตัดสินใจเรื่อง Risk Reward Ratio ด้วยนะครับเรื่อง RR เนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการวางแผนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปได้เรียนกันในช่วงท้ายนะครับหลักๆเลยเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าถ้าผิดทางขาดทุนแล้วขาดทุนเท่าไหร่
เรายอมรับได้ไหมพอเราทำเรื่องนี้นะครับเป็นประจำนะครับการคำนวณการขาดทุนนะครับให้การขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของแผนได้แล้วเนี่ยอย่างอื่นจะค่อยๆตามมานะครับให้เรามองความเสี่ยงเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับกำไรเนี่ยมันจะค่อยมาเองนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเวลาพูดว่าให้มองความเสี่ยงเป็นหลักเนี่ยส่วนใหญ่มือใหม่จะไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ยังไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่นะครับจนกว่าจะเจอด้วยตัวเองนะครับอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับเรื่องการขาดทุนเนี่ยซึ่งเราเนี่ยก็ต้องรู้นะครับว่าเราเนี่ยควรใช้ขนาดลอตไซส์เท่าไหร่นะครับให้คิดก่อนเสมอนะครับก่อนออกออเดอร์นะครับซึ่งผมบอกไปแล้วเนาะว่ามืออาชีพเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการจัดการความเสี่ยงเรื่อง Risk Management Money Management นะครับที่เราเรียกกันก็คือการ MM เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญก่อนที่จะทำการเทรดซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางในการฝึกเนาะในช่วง 1-2 ปีแรกนะครับอันนี้เป็นล็อตไซส์ในช่วง 1-2 ปีแรกนะครับให้เราเนี่ยสร้างวินัยการออกล็อตไซส์นะครับอาจจะเริ่มฝึกด้วยการออกล็อตไซส์จากความเสี่ยงที่ 1-5% ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้จะมีสอนในเรื่อง EP หน้านะครับ Position Sizing เนี่ยหรือจะฝึกออกออเดอร์ด้วยล็อตไซส์ขนาดเล็กที่สุดก่อนนะครับผมเคยทำนะครับช่วงการฝึกแรกๆเนี่ยผมจะออกแค่ 0.01 นะครับหรือออกต่ำสุดเท่าที่ประเภทบัญชีนั้นมันจะให้ออกได้นะครับบางประเภทบัญชีเนี่ยมันจะเปิดได้ 0.01 ใช่ไหมผมก็จะเปิดอันที่ต่ำสุดนั่นแหละครับถ้าบัญชีไหนที่เปิดได้ 0.01 ผมก็จะฝึกด้วย 0.01 ไปก่อนนะครับฝึกให้เก่งนะครับไอ้คำว่าเก่งในที่นี้หมายถึงสภาพจิตใจนะคือการที่เราอยู่ๆเนี่ยไปเปิดล็อตไซส์เยอะนะครับโดยที่ไม่ผ่านการฝึกเริ่มต้นที่ 0.01 มาเลยเนี่ยมันจะเครียดมากนะครับเราจึงควรเริ่มฝึกที่ 0.01 ล็อตเพื่อปรับสภาพจิตใจนะครับเรียนรู้จิตใจตัวเองนะครับฝึกสักอย่างน้อย6เดือนถึง1ปีนะครับฝึกให้มันปรับสภาพจิตใจเราก่อนนะครับเรื่องการขาดทุนการทำกำไรหรือการโดน SL เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ดังนั้นผมแนะนำว่าให้ใช้ล็อต 0.01 ฝึกไปก่อนนะครับสัก6เดือนซึ่งในอนาคตนะครับถ้าเราเก่งแล้วนะครับเราค่อยเพิ่มขนาดล็อตไซส์ก็ได้นะครับมันยังไม่สายเนาะเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับเป็นล็อตให้ใช้ล็อตที่ต่ำที่สุดก่อนในอนาคตถ้าเราเก่งเราเริ่มมั่นใจกับการออกล็อต 0.01 เราแล้วเนี่ยเราค่อยเพิ่มทีหลังก็ได้เป็น 0.2 0.3 อะไรแบบเนี้ยก็ทำให้มันเกิดความมั่นใจในตัวเองก่อนนะครับโดยที่เน้นอยู่ให้นานนะครับในตลาดเนี่ยการเริ่มที่ล็อต 0.01 หรืออาจจะไปใช้บัญชีเซ็นเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยไม่หมดตัวได้นะครับถ้าอยู่เรามีทุนแบบ $1,000 แล้วไปเปิด1ล็อตถ้ามันวิ่งสัก 1,000 จุดมันอาจจะเสียเงินทั้งหมดได้นะครับเงินเรานะครับหามาอย่างยากลำบากนะครับอย่าเอาไปแจกคนอื่นในตลาดการที่เราเนี่ยไม่มีความรู้และอยู่ๆเนี่ยเราไปเปิดล็อตเยอะๆนะครับแบบล็อต 2.0 1.0 อะไรเนี่ยมันคือการเอาเงินเราเนี่ยไปแจกคนอื่นนะครับก็คือเราไม่รู้แต่เรายังทำเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากการเอาเงินเราไปแจกคนอื่นนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเต็มใจแจกก็โอเคก็สามารถกดล็อตไซส์ใหญ่ๆได้แต่ถ้าเห็นว่าเงินเราเนี่ยมันมีค่านะหามาอย่างยากนะก็ขอให้ฝึกที่ล็อตไซส์น้อยๆไปก่อนนะครับฝึกสภาพจิตใจนะครับการเข้าเทรดนะครับควรจะเข้าออเดอร์ทีละไม้นะครับทีละออเดอร์ไม่มาติงเกลนะครับมาติงเกลคือคำว่ามาติงเกลนะครับก็คือแบบเหมือนเป็นการทบนะครับอย่างเช่นแบบเราต้องการที่จะ buy ใช่ไหมbuy ราคาตรงนี้ 0.1 แล้วกราฟมันยังลงไปต่อนะครับยังไม่ขึ้นสักทีเราไปเปิด 0.2 0.5 อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีโอกาสที่เราเนี่ยจะเสียเงินทั้งหมดนะครับอย่าไปมาติงเกลเด็ดขาดการซอยไม้ออเดอร์รัวๆนะครับก็ไม่ควรทำนะครับแต่ในกรณีที่เจอแบบโซนในไทม์เฟรมใหญ่ๆนะครับและต้องการเปิดออเดอร์มากกว่า1ออเดอร์นะครับอันเนี้ยเป็นแนวทางนะครับที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับก็คือ
ให้คำนวณขนาดล็อตไซส์นะครับสูงสุดที่เราสามารถเปิดได้ก่อนแล้วค่อยแบ่งเป็น2ไม้อย่างมาติเกลเนี่ยมันจะมาติงเกลไปเรื่อยๆใช่ไหมก็คือทบ 0.1 0.2 0.3 0.5 ไปเรื่อยใช่ไหมแต่ตัวการคำนวณแบบล็อตสูงสุดที่เราเปิดได้เนี่ยก็คือการคำนวณมาก่อนนะครับเรื่อง position sizing เนี่ยคำนวณมาก่อนว่าเราสามารถเปิดล็อตสูงสุดได้เท่าไหร่สมมุติว่าคำนวณได้ 0.3 ล็อตนะครับและเราเนี่ยต้องการแบ่งเป็น2ไม้ให้แบ่งมาจากล็อตที่เปิดได้สูงสุดนะครับหรือล็อตที่คำนวณได้เนี่ยไม้ที่1นะครับเริ่มที่ 0.1 ไม้ที่2เริ่มที่ 0.2 นะครับซึ่งมันก็รวมกันได้ 0.3 นั่นเองตรงนี้ก็ถือว่าสามารถทำได้ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์นี้นะครับในการเทรดทำเฟรมใหญ่ๆทำเฟรมเดย์ทำเฟรมวีคนะครับมันถือว่าเป็นการมาติงเกลรูปแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นการมาติงเกลแบบจำกัดล็อตสูงสุดนะครับมี SL แล้วก็คำนวณมาแล้วนะครับว่าเราจะขาดทุนเท่าไหร่อันเนี้ยสามารถทำได้นะครับแต่การไปมาติงเกลแบบทบต้นซอยออเดอร์รัวๆเพราะคิดว่าเดี๋ยวกราฟมันจะขึ้นทั้งที่มันเป็นเทรนลงเนี่ยอันนี้อย่าไปทำนะครับโอเคนะครับยังอยู่ในหัวข้อที่ 2.2 อยู่นะครับเรื่อง Risk Management เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับดังนั้นจะมีเนื้อหาเยอะนิดนึงนะครับมาดูนะครับถ้าเราเนี่ยจะใช้บัญชีจริงในการฝึกให้เลือกเป็นแบบบัญชีประเภทไมโครหรือบัญชีเซนได้ไหมเพราะว่ามันใช้ทุนน้อยนะครับอันนี้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่แนะนำให้ใช้ฝึกนะครับเพราะว่ามันเหมาะสำหรับการฝึกแต่อาจจะมีค่า swap บ้างนะครับแต่มันก็เราต้องรู้ตัวเองนะว่าเราอยู่ในช่วงฝึกเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะเสียเปรียบเรื่องค่าสเปรดค่า swap ต่างๆไหมนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องเน้นให้อยู่รอดก่อนโดยเริ่มจากทุนน้อยๆนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยเริ่มจากทุนเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้บัญชีประเภทไหนก็ได้แต่สำหรับคนทุนน้อยนะครับแนะนำให้เริ่มฝึกที่ไมโครหรือเซนก็ได้นะครับซึ่งสิ่งที่ประเภทแบบไมโครบัญชีหรือบัญชีเซนเนี่ยให้ได้ก็คือเหมาะกับคนทุนน้อยนั่นเองซึ่งในตอนเริ่มต้นผมบอกไปแล้วเนาะว่าให้เริ่มใช้ทุนน้อยๆนะครับก็อาจจะมาใช้เป็นบัญชีไมโครหรือบัญชีเซนนะครับบัญชีไมโครเนี่ยก็เป็นของ XM หรือบัญชีเซนเนี่ยอาจจะเป็นบัญชีของ Xnet หรือบัญชีบล็อกไหนก็ได้นะครับที่มีบัญชีเซนนะครับมันจะเหมือนกันนะครับบัญชีเซนบัญชีไมโครนะครับไม่ต่างกันมากนะครับก็สามารถไปเปิดประเภทบัญชีไมโครบัญชีเซนมาฝึกได้นะครับซึ่งเราเนี่ยในการเทรดเนาะเราเนี่ยก็ต้องตระหนักคิดเสมอนะถ้าเราเทรดเสียเราจะทำยังไงนะครับต้องตระหนักคิดไว้เสมอและวางแผนการขาดทุนนะครับทำให้การขาดทุนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของแผนนั่นเองอันนี้สอนไปในสไลด์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับทีนี้เป็นในส่วนสุดท้ายของ M ที่2แล้วนะครับเราจะทำยังไงนะครับให้สำเร็จนะครับให้ประสบความสำเร็จในการบริหารการจัดการเงินหรือการเทรดต่างๆเนี่ยคือเราเนี่ยจะต้องรู้จักวางแผนนะครับกำหนด position sizing นะครับก็คือ lot size นั่นแหละนะครับให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของตัวเราเองนะครับให้มองความเสี่ยงครับมาเป็นอันดับแรกนะครับไม่เทรดหรือวาง position sizing นะครับใหญ่เกินที่เรายอมรับได้ถ้ามันใหญ่เกินที่เรายอมรับได้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นการ over นะครับ over trade นะครับซึ่งการ over trade เนี่ยมันส่งผลเสียเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำให้สภาพจิตใจเราย่ำแย่ขาดทุนเยอะซึ่งเป็นสิ่งไม่ดีนะครับต่อการเทรดอย่างมากแต่ถ้าในเทรดนั้นเนี่ยเรายอมรับความเสี่ยงได้เราจะออกlot sizeมากแค่ไหนนะครับก็ทำไปเลยนะครับไม่มีใครไปห้ามหรืออะไรแน่นอนขอแค่เราเนี่ยให้เรายึดสภาพจิตใจของเราเป็นหลักนะครับถ้าเงินตรงนั้นมันเสียนะครับเรายอมรับได้ไหมนะครับถ้ายอมรับได้วางแผนมาแล้วว่ามันเสียเรายอมรับได้ไม่มีผลกับชีวิตโอเคเทรดเท่าไหร่ก็เทรดไปเลยนะครับให้ยึดสภาพจิตใจเราเป็นหลักนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับแล้วก็อันนี้บรรทัดสุดท้ายอย่าวางlot sizeนะครับเยอะเกินที่เรายอมรับได้นะครับ
การเกินนะครับเยอะเกินเนี่ยเวลาใช้คำว่า over trade เนี่ยมันก็ต้องมีตัวเปรียบเทียบใช่ไหมว่ามัน over เพราะอะไรนะครับคำว่า over มันคือแบบเยอะปริมาณมากใช่ไหมมันก็ต้องมีตัวเปรียบเทียบว่าอันน้อยเนี่ยคืออะไรผมก็แนะนำว่าให้ยึดสภาพจิตใจของเราเป็นหลักนะครับถ้าเราเทรดโดยที่สภาพจิตใจของเราเนี่ยไม่พร้อมหรือยอมรับความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นไม่ได้นั่นแปลว่าเรากำลังทำเกินตัวเองนะครับเกินตัวเองที่เรายอมรับได้นะครับให้ยึดสภาพจิตใจของเราเป็นหลักเลยเพราะว่าสภาพจิตใจเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของการเทรดทั้งหมดเลยนะครับมันสำคัญมากๆถ้าสภาพจิตใจเราย่ำแย่หรือแบบไม่รู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่เครียดมาแล้วมาเทรดอะไรแบบเนี้ยมันส่งผลหมดเลยนะครับก็ให้บริหารความเสี่ยงโดยยึดสภาพจิตใจของเราเป็นหลักนะครับเรายอมรับได้ไหมนะครับส่วนเรื่องการบริหารแบบคณิตศาสตร์เช่น 1% 2% เนี่ยมันก็จะมาทีหลังจากสภาพจิตใจนะครับสภาพจิตใจมาเป็นอันดับ1อันดับ2ก็จะเป็นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ risk per trade อะไรต่างๆนะครับเนี่ยก็จะตามมาเป็นอันดับ2นะครับเราก็ต้องเรียงระดับความสำคัญให้ถูกนะครับมาที่ M สุดท้ายก็คือ M ที่3นะครับก็เป็นวิธีการเทรดการวางแผนการเทรดเทคนิคการเทรดที่เหมาะสมกับตัวเองในเรื่องของ risk reward ratio นะครับการ back test ระบบต่างๆเพื่อเก็บสถิติด้วยข้อนี้เนี่ยจะเป็นข้อที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเทรดนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้สิ่งที่เราต้องเจอก็คือแบบพวกข่าวนะครับต่างๆเดี๋ยวจะมีสอนในคลิปถัดไปนะครับเรื่องการอ่านข่าวแหล่งข่าวนะครับซึ่งในตอนเริ่มต้นเนี่ยแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงช่วงข่าวใหญ่ๆไปก่อนนะครับโดยพวกตารางข่าวเนี่ยเราสามารถดูได้นะไม่ว่าจะเป็นเว็บ Investing หรือ Forex Factory นะครับเดี๋ยวจะมีสอนเนาะซึ่งถามว่าทำไมต้องหลีกเลี่ยงข่าวนะครับซึ่งความน่ากลัวของข่าวเนี่ยมันมีความเสี่ยงเยอะมากซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจออยู่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องมีการรับมือความเสี่ยงด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบการเกิดสลิปเพจกราฟเกิดแกป SL ไม่ทำงานนะครับพวกนี้นะครับมันจะมีผลต่อเงินในบัญชีเทรดเราด้วยนะครับถามว่าแกปคืออะไรนะครับดูรูปตรงนี้นะครับมันจะมีช่องว่างนะครับตรงเนี้ยแกปคือช่องว่างระหว่างราคานะครับบางช่วงนะครับมันจะมีช่วงที่แบบกราฟกระโดดไปเลยนะครับมันก็เรียกว่าเป็นแกปนะครับช่องว่างตรงนี้นะครับซึ่งถามว่ามันเสี่ยงยังไงนะครับสมมุติแล้วกันว่าถ้าเราตั้ง stop loss ตรงนี้แล้วยอมขาดทุนตรงนี้นะครับและอยู่ๆเนี่ยมันเกิดข่าวหรือช่วงแบบวันหยุดนะครับเช่นหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วอยู่ๆวันเปิดวันจันทร์มากราฟมันกระโดดข้าม SL เราไปเลยเนี่ยมันกลายเป็นว่า SL เราจะไม่ทำงานนะครับแล้วถ้ามันขึ้นไปต่อจนถึงเนี่ยจากเดิมที่เราเนี่ยตั้งขาดทุนไว้แค่$10แต่นะครับช่วงที่มันเกิดข่าวเนี่ยมันกระชากขึ้นไปแบบข้ามเส้น stop loss เราเลยเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราจะไม่ขาดทุนแค่10แล้วนะมันจะกลายเป็นว่าอาจจะขาดทุนสัก50 100หรือล้างพอร์ตก็มีนะครับผมเคยเจอเหมือนกันนะครับอันเนี้ยพวก gap slip page นะครับ gap ก็คือช่องว่างนะครับส่วน slip page นะครับอันเนี้ยเจอบ่อยเรื่องข่าวนะครับเป็นทุกบล็อกนะอันเนี้ยไม่ว่าจะใช้บล็อกไหนถ้ามีแบบข่าวใหญ่ๆเช่นแบบข่าวนอนฟาร์มต่างๆข่าวดอกเบี้ยนะครับมันเกิดหมดเลยนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องนึกถึงความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราบริหารความเสี่ยงตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่2มาแล้วนะครับมาถึงข้อที่3แล้วเราเนี่ยมาเจอเรื่อง gap slip page อะไรแบบเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เราไม่เครียดแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเนี่ยวางแผนเรื่อง M ที่1 M ที่2มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู slip page นะครับ slip page ก็คือเป็นการคาดเคลื่อนของราคาเหมือนกับว่าแบบอย่างถ้าเราตั้งราคาซื้อขายนะครับเป็นราคาบิดราคาบิดราคาอาร์คเวลาเราตั้งซื้อขายใช่ไหมมันจะมีราคาบิดราคาอาร์ค
ถ้าตรงนี้เรารับซื้อที่ราคานี้แต่คนขายที่ราคานี้นะครับในช่วงข่าวเนี่ยมันจะมีช่วงที่แบบเสี้ยววินะครับที่บางทีเนี่ยในช่วงข่าวเนี่ยไม่มีคนเทรดหรือออเดอร์ของเราเนี่ยไม่มีการจับคู่ในตรงนี้นะครับมันจะกระโดดไปจับคู่ข้างบนเนี่ยมันก็คือการสลิปเพจจากเดิมเนี่ยที่เราจะซื้อขายได้ราคาตรงนี้กลายเป็นว่ามันไปซื้อที่ราคานี้เองซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยขาดทุนมากกว่าที่เราคิดที่เราวางแผนไว้นะครับหรือถ้าโชคดีเราก็อาจจะได้กำไรกว่าที่เราคาดคิดไว้ก็ได้แต่ว่าเราไม่ได้โชคดีทุกครั้งใช่ไหมเรามันก็ต้องเผื่อช่วงที่เราโชคร้ายบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับเรื่องสลิปเพจเรื่องแก๊ปนะครับมันคือความเสี่ยงที่ทุกคนต้องเจอแล้วก็เรียนรู้ทั้งหมดเลยนะครับต่อให้คุณมีเงินแบบเยอะมากก็ไม่ควรไว้ในบัญชีเทรดเยอะๆนะครับเพราะว่าเนี่ยมันมีความเสี่ยงเรื่องการเกิดแก๊ปการเกิดสลิปเพจ SL ไม่ทำงานนะครับต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับมาหัวข้อนี้นะครับก็คือเราเนี่ยต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้านะครับก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราเทรดนั่นแหละนะครับแต่ละสินค้าเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนะครับบางคู่เงินวิ่งเป็นเทรนบางคู่เงินเป็นไซด์เวย์จะแตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องโฟกัสทีละอย่างใครเทรดทองก็เทรดทองไปอย่างเดียวนะครับหรือจะเพิ่มคู่เงินก็แบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเทรดทุกคู่นะครับเทรดแค่ 1-2 คู่ก็ได้นะครับอย่างเมื่อก่อนไม่มีคนมาบอกเรื่องนี้กับผมนะก็ผมเนี่ยก็จะเทรดแบบมี28คู่มี10คู่เทรดหมดเลยทุกคู่นะครับไม่ได้โฟกัสก็ถือว่ามันแบบเป็นช่วงที่แบบเสียเวลามากนะครับพอเราเริ่มรู้แล้วนะครับว่าแต่ละสินค้าเนี่ยมันวิ่งไม่เหมือนกันนะครับมีพฤติกรรมต่างกันเนี่ยเราถึงได้มาโฟกัสนะครับว่าเราควรเทรดทีละ1คู่นะแล้วก็ดูกราฟไม่ต้องเยอะนะครับ 1-2 คู่นะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยผมก็เทรดแค่ทองคำนะครับมีแค่ทองคำกับ GJ นะครับ GBPU GBP JPY นั่นเองมีแค่2คู่ตัวนี้หลักๆนะครับมี GA บ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าทองคำกับ GJ นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะเราไม่ควรเทรดหลายคู่พร้อมกันนะครับโฟกัสทีละตัวนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้ศึกษาพฤติกรรมของราคาของสินค้านั้นๆนะครับเราเนี่ยจะต้องให้เวลาด้วยนะครับในการศึกษาแล้วเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าใจได้มากที่สุดนะครับเช่นการเคลื่อนไหวในแต่ละวันนะครับความผันผวนของสินค้านะครับ volatility นะครับของสินค้านั้นเนี่ยมันเคลื่อนที่แต่ละวันเนี่ยกี่จุดเวียงเยอะไหมนะครับเนี่ยเราต้องเรียนรู้นะครับซึ่งมันค่อนข้างสำคัญเลยนะครับในเรื่องของพฤติกรรมราคาเนี่ยคนที่เก่งๆส่วนมากเนี่ยเขาจะมีคู่เงินที่เขาถนัดอยู่นะครับหลายคนเนี่ยก็จะเทรด GJ นะครับบางคนเนี่ยก็จะเทรดทองคำก็เทรดทองคำไปอย่างเดียวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดนะครับที่ฝากเอาไว้นะว่าต้องโฟกัสนะครับทีละตัวนะครับไม่จะเป็นเนี่ยจะต้องไปแบบเทรดทีละ10คู่20คู่นะครับอย่าทำเด็ดขาดนะครับมาที่ในส่วนของเรื่องของ RR นะครับ Risk Reward Ratio นะครับRisk Reward Ratio นะครับคือสัดส่วนที่เปรียบเทียบระหว่างความเสี่ยงนะครับเป็นจำนวนเงินที่ต้องสูญเสียนะครับเนี่ยความเสี่ยงเรานะครับเมื่อเทียบกับผลตอบแทนนะครับเป็นจำนวนเงินที่ได้รับนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มไหมที่เราจะไปเสี่ยงอย่างตรงนี้นะครับ RR นะครับเท่ากับ1:3หมายความว่าเวลาที่เราจะเทรดเนี่ยเราก็ดูว่าความเสี่ยงมี1นะตรงเนี้ยจากตรงนี้เราเสี่ยงถ้าเราเสีย1เราได้3คุ้มไหมถ้า1:3มันก็คุ้มใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราเสียนิดเดียวแต่เวลาเราได้เยอะนะครับตรงนี้นะครับมันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การเทรดเช่นกันนะครับถ้าแบบเราเลือกเข้าออเดอร์ในจุดที่แบบมี RR ต่ำเช่นแบบความเสี่ยง1แต่ได้แค่ 0.5 อย่างเงี้ยถ้าเราเทรดหลายออเดอร์มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะเสียมากกว่าได้แล้วในระยะยาวนะครับมันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยขาดทุนแล้วก็จมอยู่กับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเรามี RR ที่ดีอาจจะเริ่มจาก RR ที่1ต่อ
1หรือ1ต่อ 1.5 ขึ้นไปเนี่ยจะช่วยทำให้เราอยู่รอดในระยะยาวได้นะครับมาดูนะครับสิ่งที่เราต้องทำเวลาที่เราทำระบบนะครับก็คือการ backtest นะครับอันนี้เป็นคลิปที่ผมสอนเรื่องการ backtest นะครับแล้วก็มีแจก G-Sheet ด้วยนะครับไปรับในคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับเรื่องการ backtest เนี่ยก็มีสอนไปแล้วนะครับว่าทำยังไงจดสถิติแบบไหนนะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยต้องการอยู่รอดในระยะยาวนะครับเราเนี่ยจะต้องมีระบบนะครับวางแผนรองรับการผิดพลาดนะครับซึ่งความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถคิดถูกได้ทุกครั้งนะครับเผื่อใจไว้บ้างนะครับเผื่อเรื่องการตัดสินใจผิดพลาดนะครับการแพ้มันเป็นเรื่องปกติมากขอแค่เราเนี่ยคิดไว้เสมอนะครับว่าเราเนี่ยแพ้เท่าไหร่นะครับทำให้มันเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องการเทรดแพ้นะครับแต่ว่าอย่าแพ้บ่อยก็แล้วกันนะครับทีนี้เมื่อเราแพ้เนี่ยเราก็ต้องคิดต่อนะครับว่าเราจะทำยังไงมันผิดเยอะพัฒนาต่อยังไงได้บ้างนะครับพยายามตั้งคำถามเกี่ยวกับระบบเทรดเยอะๆนะครับว่าเราเนี่ยจะพัฒนาอะไรได้บ้างเสริมนิดเสริมตรงโน้นเสริมตรงนี้ได้ไหมนะครับก็เราต้องพัฒนาต่อเนื่องนะครับอย่างผมเนี่ยก็เทรดปีนี้มาปีที่6แล้วนะแต่ว่าเราเนี่ยก็มีการพัฒนาระบบมาเรื่อยๆนะครับไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้เลยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็ไปเรียน SMC มานะครับมันก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยมองโครงสร้างราคาได้แม่นยำขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเทคนิคเก่านะแค่เอาเทคนิคใหม่มาประกอบเข้ากับเทคนิคเก่าเรียกได้ว่าเป็นการเสริมความคมให้กับเทคนิคเก่านั่นเองนะครับมาดูนะครับว่าเราเทรดแต่ละครั้งเนี่ยคุ้มไหมเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ยคือตัว RR นะเราเทรดแล้วมันคุ้มไหมครับในเทรดนั้นเนี่ยถ้ามันไม่คุ้มแล้วเราไม่เทรดได้ไหมถ้าไม่เทรดเราเสียตังค์ไหมมันก็ไม่เสียใช่ไหมถ้ามันไม่คุ้มเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเทรดนะครับนั่งดูเฉยๆก็ได้นะครับการอยู่เฉยๆมันคือกระบวนการหนึ่งสำหรับเทรดเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมไปดูนะครับในส่วนของคลิปการทำ backtest เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับพอเรา backtest เสร็จเนี่ยเราก็นำมาจดบันทึกนะครับดูนะครับว่าเราเทรดเป็นยังไงนะครับอัตราแพ้ชนะเป็นยังไงบ้างนะครับจะมีแจก G-Sheet ด้วยนะครับนี่นะครับเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อง RR นะครับที่ผมบอกว่ามันสำคัญยังไงเนาะอย่างในตัวอย่างนี้นะครับเป็นเทรดทองนะครับเป็นที่ผม backtest นะครับในช่วงนี้จะมีเป็น buy sell นะครับอันนี้เป็น risk reward นะครับก็คือแบบความเสี่ยงหนึ่งกำไรได้เท่านี้นะครับตรงนี้เป็นสถานะแพ้หรือชนะนะครับนี่เป็นจุดก็คือแบบชนะกี่จุดแพ้กี่จุดนะครับในอันเนี้ยผมจะมีบอกสถิติที่เป็นประโยชน์หมดเลยนะก็อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดอย่างในหน้าชีทตรงนี้นะครับเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าตัวชีทตรงนี้มันบอกอะไรเราบ้างนะครับตรงนี้ผม backtest มา20ออเดอร์นะครับจริงๆต้องครบ100นะแต่ว่าผม backtest แค่นี้ก่อนมาดูนะครับตรงนี้คือเทรดไป20ออเดอร์แบ่งเป็นวินก็คือชนะ11ครั้งนะครับแพ้9ครั้งนะครับวินเรทอยู่ที่ 55% ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ค่าเฉลี่ยของ RR เนี่ยอยู่ที่1ต่อ 2.1 นะครับเวลาได้สูงสุดเนี่ยก็ได้1ต่อ3เลยนะครับต่ำสุดก็คือ1ต่อ 1.4 นะครับซึ่งถามว่ามันสำคัญยังไง RR นะครับในตอนที่เรามีวินเรทสูงมากกว่า 50% เนี่ย RR อาจจะไม่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเทคนิคเราวินเรทสูงเราชนะมากกว่าแพ้นะครับ RR เนี่ยไม่จำเป็นต้องสูงมากก็ได้แต่ถ้ามากกว่า1ต่อ1หรือ 1.5 ก็ยิ่งดีนะครับในส่วนของ RR เนี่ยมันสำคัญตรงที่ตอนที่เราแพ้ต่างหากนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่อันนี้เป็นอีก1ชีทนะครับที่ผมจำลองขึ้นมาให้ดูนะครับเทรดไปทั้งหมด20ออเดอร์นะครับวิน9แพ้11วินเรท45เห็นไหมว่ามันแพ้มากกว่าได้ซึ่ง RR เนี่ยมันจะจำเป็นก็ตรงนี้นะครับตอนที่เรารู้ว่าเทคนิคเราเนี่ยวินเรทไม่สูงมากนะต่ำกว่า50ด้วยซ้ำแต่ถ้าเรามี RR ที่สูงเช่นแบบค่าเฉลี่ย1ต่อ
2ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมว่าผมก็ยังได้กำไรนะเวลาแพ้เนี่ยแพ้แค่500จุดเวลาชนะทีหนึ่งแบบ 1.4 อะไรแบบเนี้ยชนะเยอะมากนะครับเห็นไหมชนะแบบหมายถึงจำนวนจุดนะครับที่ว่าชนะเยอะเนี่ยชนะทีก็คือแบบ 1,900 จุดนะครับแพ้ทีละ600ชนะ 1,200 จุดแพ้500แพ้400แพ้300จุดนะครับแต่เนี่ยก็มาชนะ 1,500 จุด 3,000 จุดแบบเนี้ยตรงนี้นะครับคือมันจำเป็นนะครับถ้าวินเรทเราต่ำเนี่ยตัว RR เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยยังคงได้กำไรอยู่นั่นเองเรียกได้ว่ามันคือแต้มต่อนะครับตัว RR เนี่ยก็อย่างเช่นถ้าใครเทรดไม่แม่นแต่ว่าเวลาที่เราเทรดแล้วชนะนะครับอาจจะเทรดผิดสัก3แต่เราได้เยอะเนี่ยมันก็จะ cover ตัวที่ผิดนั่นเองอย่างตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าตัวที่ผมแพ้เนี่ยแพ้ไป600จุดใช่ไหมแล้วครั้งถัดมาเนี่ยผมชนะที่ 1,200 จุดเวลาได้มันได้เยอะกว่าเสียตรงเนี้ยมันก็เข้ามาช่วยนั่นเองเรื่องของถ้าเราเนี่ยมีวินเรทต่ำนะครับตัว RR เนี่ยมันก็จำเป็นมากซึ่งในระยะยาวนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาจะมี RR มากกว่า1นะครับก็คือบางคนเนี่ยถ้าเห็นหน้าเทรดแล้วหน้าเทรดนั้นเนี่ยไม่คุ้มที่จะเสี่ยงก็คือ RR ต่ำกว่า 1.1 นะครับเขาก็จะไม่เทรดแล้วก็รอในเทรดที่เขาเนี่ยมีโอกาสได้มากกว่าเสียและเวลาได้เนี่ยได้เยอะเวลาเสียให้น้อยนะครับได้ให้เยอะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในเรื่องของการเทรดนะครับเรื่อง RR เนี่ยมันจำเป็นมากๆนะครับซึ่งผมแนะนำว่าระยะยาวนะครับเทคนิคเทรดของเราเนี่ยควรมี RR มากกว่า1ต่อ 1.5 นะครับเพราะว่ามันช่วยทำให้เราเทรดแล้วไม่เครียดแล้วก็แบบว่าไม่จำเป็นต้องมีวินเรทสูงมากก็ได้นะครับขอแค่ตอนได้เนี่ยเราได้ให้เยอะกว่าตอนเสียนะครับมาดูนะครับถ้าเทคนิคเราวินเรทต่ำนะครับมีเปอร์เซ็นต์แพ้มากกว่าชนะ RR จำเป็นอย่างมากเพราะจะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ขาดทุนถึงแม้จะแพ้มากกว่าชนะยังไงก็ยังได้กำไรอยู่ดีนะครับหมายถึงในภาพรวมตอนสรุปนะครับอย่างเช่นตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปคือเทรดไป20ออเดอร์ชนะแค่9แพ้11แต่ยังได้กำไรอยู่นะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยยังมากกว่า1ต่อ2นะครับแต่ถ้าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันต่ำกว่าต้นทุนเราเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยขาดทุนนะครับก็ลองไปดูคลิปเรื่องตัวการใช้งาน G-Sheet Backtest นี้แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดดูซึ่งการจดบันทึกเรื่องการ Backtest เรื่องความผิดพลาดต่างๆเนี่ยมันก็สำคัญมากๆนะครับมันทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องความผิดพลาดที่เราเจอนะครับมันทำให้เราเนี่ยมั่นใจในเทคนิคการเทรดเรามากขึ้นนะครับทำให้เราเข้าใจระบบเทรดมีแผนการเทรดที่ชัดเจนนะครับซึ่งการมีระบบที่ชัดเจนนะครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยลดการใช้อารมณ์นะครับและถามว่าระบบที่ดีเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างไรนะครับคำว่าดีแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะบางคนเนี่ยเขามีวินเรทสูงก็ไม่จำเป็นต้องมี RR ที่สูงมากนะครับถ้าใครมีวินเรทต่ำนะครับก็จะ RR เนี่ยก็จำเป็นนะครับแต่ว่าเราไม่มีทางรู้นะครับว่าตัวเทคนิคต่างๆเนี่ยมันดีจริงไหมจนกว่าที่เราเนี่ยจะได้ทดลองจริงหรือ backtest นะครับเพื่อเก็บสถิตินั่นเองถ้าเราไม่อยากเสียเงินไปเก็บสถิติในตลาดเราก็ไป backtest กับโปรแกรม backtest ก่อนนะครับมันจะช่วยลดระยะเวลาในการฝึกนะครับแล้วก็พวกสถิติต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเสริมความมั่นใจเพราะมันเป็นหลักคณิตศาสตร์เนาะซึ่งคณิตศาสตร์มันไม่โกหกนะครับ1 บวก 1ยังไงมันก็ได้2นะครับดังนั้นเนี่ยสถิตินะครับเรื่องการแพ้ชนะ Risk Reward เนี่ยสำคัญมากๆนะครับไปโหลดแล้วก็ดูคลิปนี้นะครับจดบันทึกให้เรียบร้อยนะครับว่าระบบเราเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมนะครับจะช่วยสร้างเสริมความมั่นใจให้เรานะครับทำให้เราเนี่ยไม่คิดไปเองนะครับเรื่องระบบเนี่ยมันจำเป็นจริงๆนะครับย้ำไปหลายรอบแล้วนะครับก็ให้ไปลองฝึก backtest กันด้วยนะครับถ้าสถิติไม่ดีนะครับเราก็พัฒนาต่อนะครับหาแนวทางในการพัฒนาต่อเรื่อง
ต้องใช้เทคนิคอื่นมาประกอบไหมหรือบริหารเงินอย่างไรให้มันเหมาะสมกับเทคนิคนะครับให้เหมาะสมกับสภาพจิตใจเราด้วยนะครับก็พยายามทำการบ้านวางแผนเตรียมตัวรับมือกับการเกิดกรณีที่เลวร้ายที่สุดไว้เสมอนะครับไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ไหนนะครับต้องมีทางออกเตรียมไว้นะครับเตรียมแผนรับมือนะครับตรงนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่เครียดนะครับเมื่อเกิดการขาดทุนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้มีการเตรียมตัวทุกอย่างแล้วนะตั้งแต่การบริหารเงินนะครับบริหารเงินทุนเรื่องแบบการแบ่งเงินในบัญชีการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเนี่ยคือมันเกี่ยวข้องกับการเทรดหมดเลยนะครับก็อยากให้ลองไปทำกันดูนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำครบทุกข้อหรือแบบละเอียดอย่างที่ผมบอกก็ได้แต่ว่าขอให้ค่อยๆทำนะครับทำเป็นขั้นบันไดค่อยๆฝึกทีละอย่างซึ่งผมเนี่ยเองเนี่ยไม่ได้เก่งมากถึงขนาดแบบทำได้ทุกข้อนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็เอาข้อดีของแต่ละข้อแต่ละส่วนเนี่ยมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองนั่นเองนะครับอย่างถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอาทุกข้อไปทำตามแต่ว่าเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองกับ mindset กับทัศนคติของตัวเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเรื่องการทำระบบทำ back test หรือการเก็บสีต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมไปทำนะครับทีนี้ข้อคิดที่ผมฝากไว้ให้คิดนะครับก็คือเรื่องเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่แบบแพ้เยอะๆต้องหยุดให้เป็นนะเพื่อนๆเย็นให้พอรอให้ได้นะครับอันนี้เป็นหัวข้อที่ผมอยากให้ทุกคนนำไปคิดนะครับจดไว้ก็ได้แปะไว้หน้าคอมนะครับหน้าเทรดเลยเนี่ยคือเวลาที่เราแพ้เนี่ยเราต้องหยุดให้เป็นนะครับคือเวลาที่เราตัวเองดิ่งเหมือนมันเวลาที่เราแพ้เนี่ยมันเหมือนการดิ่งใช่ไหมแบบจิตใจมันจะดิ่งอยู่แบบเหมือนในหลุมนะครับเราต้องมีสติแล้วก็แบบคิดให้ได้นะว่าเราเนี่ยควรทำอะไรนะครับอย่าขุดหลุมฝังตัวเองให้ลึกกว่าเดิมนะครับก็คือเราต้องหยุดให้เป็นนะครับหยุดให้เป็นนะครับเย็นให้พอรอให้ได้นะครับจำให้ขึ้นใจนะครับ3 คำนี้นะครับก็ฝากไว้ให้ด้วยนะครับทีนี้มาดูแนวทางในการวางแผนหรือการเทรดกันนะครับอันนี้เป็นแนวทางที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือต้องจำกัดจำนวนในการเทรดนะครับการเทรดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันแล้วก็ไม่จำเป็นที่แบบต้องเทรดแบบ 4-5 ไม้6ไม้7ไม้แบบฟิกขนาดนั้นไม่จำเป็นนะครับก็คือให้คิดไว้ก่อนนะครับหลังๆเนี่ยก็คือคิดเรื่องความเสี่ยงครับถ้าเช่นแบบเราจะเทรดกี่ออเดอร์นะครับถ้าแพ้ติดต่อกัน3 ครั้งเนี่ยเราต้องหยุดนะถามว่าทำไมต้องหยุดคือมันจะเป็นในเรื่องของความเครียดและความกดดันนะครับที่เราต้องเจอเรื่อง mindset นะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยแพ้3 ครั้งแล้วเราไม่หยุดนะครับเราจะเกิดแบบการอยากได้เอาคืนทำให้เราเนี่ยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับแนะนำว่าให้ไปหาอย่างอื่นทำเพื่อไม่ให้เกิดการเครียดสะสมนะครับถ้าไม่หยุดเวลาที่เราหงุดหงิดนะครับเกิดอารมณ์นะครับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับมันจะเกิดการอยากเอาคืนนะครับขาดสตินะครับอันเนี้ยสำคัญมากๆต้องหยุดให้เป็นนะครับไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันก็ได้นะครับอันนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันนะครับก็ถ้าวันไหนที่กราฟไม่ดีหรือแบบมีข่าวใหญ่ๆถ้าหยุดได้ก็หยุดนะครับไม่จำเป็นต้องเทรดการรอนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดก็สำคัญนะครับก็คือถ้ากราฟเนี่ยไม่เข้าแผนเทรดของเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเทรดนะครับมันคือมันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับการรอเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดนะครับเราต้องเลือกให้เป็นนะครับฉลาดเลือกว่าเราเนี่ยควรเทรดตอนไหนแล้วเทรดนั้นเนี่ยเรามีโอกาสชนะไหมนะครับถ้าไม่มีโอกาสชนะหรือโอกาสชนะน้อยเนี่ยเรารอได้ไหมรอที่แบบจะเทรดวันหลังไม่เทรดในรอบนี้ได้ไหมมันก็กราฟมันมีทุกวันนะครับไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันโอกาสเนี่ยมันก็ถ้าวันนี้ไม่มีโอกาสพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าได้ไหมเราก็ไปรอนะครับไม่จำเป็นต้องตะบี้ตะบันแบบจะต้องเทรดทุกวันต้องดูกราฟทุกวันไม่จำเป็นนะครับซึ่งตัวกราฟก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันไม่ได้น่าเทรดทุกวันนะครับถ้าวันไหนมองกราฟไม่ออกนะครับไม่มั่นใจอารมณ์ไม่ดีนะครับไม่จำเป็นต้องเทรดนะครับการเลือกที่จะหยุดเทรดนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดอันนี้มันสำคัญมากๆเมื่อเราเทรดไปสักพัก
1นะครับผมก็ได้ค้นพบว่าการที่เราหยุดเทรดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดจริงๆนะคือบางทีเนี่ยเราก็ต้องเลือกให้เป็นนะครับว่าเราไม่ต้องเทรดก็ได้วันเนี้ยเราไปเทรดอาทิตย์ถัดไปหรือเดือนหน้าก็ได้อะไรแบบเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดจริงๆนะครับมันช่วยทำให้เราเนี่ยไม่เครียดแล้วก็ไม่กดดันตัวเองมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ The 1% นะครับหรือหลักการที่แบบคนส่วนน้อยเขาเนี่ยทำกันนะเรื่อง 3M นะครับก็ถ้าเราเนี่ยอยากประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องแตกต่างกว่าคนส่วนมากนะครับซึ่งคนส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องหลักการบริหารเงินการ MM นะครับหรือ Risk Reward Ratio นะครับอัตราส่วนการแพ้ชนะเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปปรับใช้นะครับคือมันจำเป็นจริงๆนะครับเราเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญนะครับกับการจัดการความเสี่ยงเป็นอันดับแรกและสิ่งที่ผมอยากบอกที่สุดนะครับสำหรับคนที่เข้ามาในการเทรดเนี่ยก็คือแบบไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เหมาะกับการเทรดนะครับบางคนเนี่ยเทรดยังไงก็เทรดไม่ได้สักทีนะไม่ว่าจะเป็นระบบหรือ RR อะไรต่างๆเนี่ยบางคนเรียกว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับเพราะว่าการเทรดมันต้องใช้วุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมากซึ่งบางคนเนี่ยก็มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ต่ำนะครับอาจจะไม่เหมาะสมกับการเทรดนะครับอาจจะไปทำอาชีพอื่นและประสบความสำเร็จก็ได้ครับอาจจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับมันก็ไม่จำเป็นที่จะแบบมาตะบี้ตะบันเทรดนะครับถ้ารู้ตัวเองว่าวุฒิภาวะอารมณ์ต่ำนะครับแล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าให้ไปทำอย่างอื่นนะครับไม่จำเป็นต้องมาเทรดบนโลกนี้มีวิธีการหาเงินมากมายนะครับก็ต้องรู้จักยอมแพ้นะครับและหยุดในเวลาที่ควรหยุดนะครับเนี่ยสำคัญมากๆถ้าแบบเราเป็นคนที่ทะเยอทะยานมากๆนะครับไม่ยอมแพ้บางทีเนี่ยการไม่ยอมแพ้ของคุณเนี่ยมันจะเป็นดาบสองคมนะครับในการเทรดเพราะว่าในการเทรดเนี่ยการแพ้มันเป็นเรื่องปกติมากนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะในช่วง M2 M3 เนี่ยคือทำให้การแพ้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมองว่าเราแพ้ไม่ได้เราต้องชนะตลอดต้องชนะ 100% นะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถถูกได้ตลอดนะมันต้องมีแพ้บ้างมีชนะบ้างนั่นแหละแต่มืออาชีพเนี่ยเขามีการจัดการความเสี่ยงตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะก็คือแบบถ้าแพ้เขาแพ้เท่าไหร่นะครับยอมรับได้ไหมเนี่ยคือแบบมันสำคัญจริงเรื่องการจัดการความเสี่ยงมันเป็นอันแรกเลยนะครับที่เราต้องรู้นะครับและพอเราแพ้เนี่ยเราต้องหยุดให้เป็นนะครับรู้จักหยุดนะครับอย่างก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบแพ้3 ครั้งหยุดนะครับอันเนี้ยก็สำคัญนะครับส่วนเพื่อนๆจะไปตั้งกฎตัวเองว่าแพ้2 ครั้งหยุดแพ้4 ครั้งหยุดก็ได้ก็แล้วแต่นะครับให้ยึดสภาพจิตใจของเราเป็นหลักนะครับแล้วก็ถ้ารู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำตามหลักการ 3M ตรงนี้ได้หรือไม่สามารถแบบเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาเทรดนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลายเป็น 95% นะครับที่เอาเงินมาทิ้งนะครับและหมดตัวนะครับก็ฝากให้คิดด้วยนะครับเรื่องการจัดการความเสี่ยงมันสำคัญมากๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกุญแจความสำเร็จเป็น The 1% นะครับนี่ก็ประกอบไปด้วยจิตวิทยาการเทรด mindset การ MM นะครับการสร้างระบบ Risk Reward Ratio เรื่องการ back test ต่างๆนะครับอย่าลืมไปดูคลิปเรื่องการ back test ด้วยนะครับมันสำคัญมากๆนะครับก็สุดท้ายนะครับผมก็ขออวยพรให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเทรดแล้วก็สามารถหาเงินจากตลาดนี้ได้แล้วก็นำเงินไปใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ